นี่ครับวันนี้เหยื่อที่จะใช้นะครับนี่ครับกระดีน้ำข้าวนะครับน้ำข้าวเจน2ติดตามชมครับจะมีผลงานให้ได้รับชมหรือเปล่ากับหมายอ่างเก็บน้ำแห้งครับหมายเดิมที่เคยมาแล้วได้ตัวไป2 ตัวใส่ลูกกว่าตามชมครับวันนี้จะได้ผลงานหรือเปล่ากับอากาศวันนี้หนาวครับ10 องศาตอนเช้าลมแรงๆไม่รู้จะมีปากกัดหรือเปล่านี่ครับสภาพไม้โล่งๆครับเอาสีนี้ก่อนนะครับเลมอนไปชมเลยครับสีส้มเมื่อกี้ไปกินไปแล้วสีเขียวเลมอนนะครับนี่เปลี่ยนมาเป็นสีส้มดู
ขียวเลมอนเป็นสีส้มติดนิดเดียวครับติดนิดเดียว